ธนาคารกลางภาคใต้จัดกองประชุมเผยแพร่กฎหมายนิติกรรมใต้กฎหมายบทยุทธศาสตร์แห่งชาติบทรายงานการประเมินความเสี่ยงแห่งชาติเกี่ยวกับเวียกงานต้านการฟอกเงินและสนองทุนให้แก่การก่อการร้ายให้แก่เจ้าหน้าที่และหัวหน่วยที่มีหน้าที่รายงานอยู่ที่แขวงภาคใต้จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการเผยแพร่กฎหมายและนิติกรรมใต้กฎหมายเกี่ยวกับการต้านการฟอกเงินและสนองทุนให้แก่การก่อการร้ายที่ได้ปรับปรุงใหม่เป็นต้นแม่นกฎหมายว่าด้วยการต้านการฟอกเงินและสนองทุนให้แก่การก่อการร้ายฉบับปรับปรุงเลขที่64/สพส บทยุทธศาสตร์แห่งชาติเกี่ยวกับการฟอกเงินการสนองทุนให้แก่การก่อการร้ายของลาวระยะ10 ปีและวิสัยทัศน์ฮอดปี 2030 บทประเมินความเสี่ยงระดับชาติคำแนะนำว่าด้วยการดำเนินคดีการฟอกเงินและสนองทุนให้แก่การก่อการร้ายเลขที่01ลงวันที่6มังกรปี 2025และขอตกลงการรายงานขอสงสัยฉบับเลขที่21ลงวันที่26พฤศจิกายนปี 2024ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างขีดความสามารถให้แก่เจ้าหน้าที่นั่นเอง